สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ต้อนรับสู่ทิศออสอีกครั้งครับ หลังจากที่เราดู Ford Ranger Raptor กันมาเยอะแยะมากมาย น่าจะมี20 คันแล้วมั้ง ไม่ได้นับเลย คือก็เรียกว่านับไม่ถ้วนดีกว่า เราไม่ได้นับแล้ว วันนี้เราได้รถรุ่นใหม่เข้ามา จริงๆแล้วเป็นรถที่มีมานานมากแล้วแต่ว่าคันนี้คือป้ายแดงออกจากศูนย์มายกมาให้เราที่ทิศออสเลยก็คือ Toyota Prado ครับ เรามาดูกันว่าทิศออสจัดอะไรให้กับรถคันนี้บ้าง จะให้ทิศจักรแนะนำเอา ชุดนี้จะเป็น Brembo New Cayenne นะครับ เป็นหน้า 6 พอร์ต หลัง 4 พอร์ต เป็น 6 พอร์ตใหญ่ทั้งหน้าและหลังนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้จาน DBA 405 มิลทั้งหน้าและหลังนะครับ จากประเทศออสเตรเลีย ขาเบรกเช่นเคยครับ อลูมิเนียม 7075 เบลเยียม มีน้ำหนักเบาและแข็งแรง เราออกแบบเองเราสามารถทำให้มันเต็มพื้นที่กำหนดค่าความแข็งแรงได้นะครับ ส่วนผ้าเบรกเราก็ใช้เป็น Nexter Pro ทนความร้อนได้ถึง 600 องศานะครับ ไม่ต้องรออุณหภูมิในขณะที่การเริ่มต้นใช้งาน ส่วนคันนี้ล้อนะฮะลูกค้าจัดชุดเบรกใหญ่ขนาดนี้แล้ว เด่นขนาดนี้แล้วล้อต้องเปลี่ยนครับ เราใช้ล้อรุ่นไหนเอ่ย ล้อตัวนี้เป็น TE 37นะครับผม ขนาด 20 นิ้ว กว้าง 9 นิ้วครึ่ง offset บวก 20 ครับผม บวกกับยาง ยางเป็นมิชลิน Primacy SUV พัดครับผม ครับของ65 50 20ตัวนี้ไม่กระด้างนะครับพี่ มิชลินเขาออกแบบมากับยางรถใหญ่ ครับผม นะครับทำให้ขับนุ่มนวลแล้วก็เบรกได้ดีนะครับ ใช่ครับ เป็นเบรกที่ดีมาก เดี๋ยวเราไปดูข้อดีของการติดตั้งที่เราออกแบบเองได้สำหรับขาอลูมิเนียม 7075 นะครับ ว่าการกำหนดค่าความแข็งแรงของพื้นที่ได้เต็มที่เป็นยังไง เดี๋ยวชมกันครับ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะครับว่าขาเบรกที่เราบอกว่าเราออกแบบเองและกำหนดค่าความแข็งแรงได้เต็มพื้นที่เป็นยังไงนี่นะครับ อันนี้ใส่กับคอม้าโตโยต้าพาโดนะครับผม Fortuner ใช้คอม้าตัวเดียวกันนะครับกำหนดค่าความแข็งแรงคือเราสามารถทำพื้นที่ตรงนี้ ให้มันยืดออกมาได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ความหนาของเนื้อเกลียว เราสามารถกำหนดให้มันได้มากที่สุดเท่าที่เราต้องการนะครับ เพื่อให้การทำงานของเบรกเสถียรขึ้นและมีความแข็งแรงของขานะครับนี่ครับยึดเข้าไปก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าผลงานที่เราติดตั้งออกมาแล้ว เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนรอขนาดไหนประสิทธิภาพมีมากน้อยแค่ไหนครับผม